ไปอ่างทองเป็นหนึ่งในเรื่องของการฝึกวิชาชีพให้ผู้ต้องขังนะครับเพื่อให้เขามีวิชาชีพติดตัวไปพ้นโทษออกไปจะได้มีช่องทางไปทำอาหารกินนะครับคัดเลือกก็เป็นผู้ต้องขังใกล้พ้นโทษเราก็จะมีการฝึกทักษะด้านในเรือนจำก่อนในใกล้พ้นโทษเราก็คัดออกมาเพื่อให้มาอยู่ในร้านกาแฟที่เราเพิ่งเปิดนะครับเพื่อบริการให้กับญาติด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเงินปันผลกลับไปให้ผู้ต้องขังเป็นทุนไว้ใช้หลังพ้นโทษไปตั้งตัวหลังพ้นโทษคนภายนอกก็ยังไม่ค่อยรู้นะครับแล้วก็เริ่มบริการก็เป็นร้านเล็กๆจุดประสงค์จริงๆก็เพื่อฝึกทักษะให้เขาได้มีความชำนาญเวลาพ้นโทษออกไปแล้วก็จะไปประกอบอาชีพได้เลยผู้ต้องขังก็มีความตั้งใจนะครับที่จะเอาวิชาชีพนี้ไปใช้หลังพ้นโทษนะครับที่เราคัดออกมาส่วนใหญ่ก็มีความสมัครใจด้วยแล้วก็อยู่ในหลักเกณฑ์ที่ออกมาข้างนอกได้ก็ฝากให้สังคมภายนอกนะครับได้ให้โอกาสกับผู้พ้นโทษนะครับเพราะว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งเป็นกำลังใจให้เขายืนอยู่ในสังคมได้ถ้าเขาไม่มีอาชีพสังคมภายนอกไม่ต้อนรับเขาเนี่ยชีวิตเขาก็อาจจะต้องกลับวนเวียนกลับเข้ามาอยู่ในเรือนจำก็หลายๆหลักสูตรเราก็จะมีร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับร่วมกับภาคเอกชนบางทีก็มีใบรับรองการฝึกวิชาชีพอาจจะเป็นประกาศนียบัตรของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วก็หน่วยงานอีกหลายๆหน่วยที่ออกให้เชิญพี่น้องนะครับชาวจังหวัดอ่างทองเนี่ยถ้าผ่านมาทางเรือนจำก็เชิญมาลองใช้บริการที่ร้านกาแฟเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ต้องขังด้วยเขาจะได้มีกำลังใจที่จะกลับตัวนะครับเป็นพลเมืองดีของสังคมต่อไปครับในส่วนร้านกาแฟของเรือนจำจังหวัดอ่างทองนะคะเราก็จะมีน้ำผลไม้สดปั่นมีน้ำสมุนไพรมีเครื่องดื่มร้อนเย็นแล้วก็มีประเภทน้ำอัดลมหลากหลายชนิดไว้ให้ผู้มาใช้บริการได้เลือกรับทานนะคะลูกค้าประจำมีทุกวันค่ะมีมาประจำแล้วก็มีซื้อกลับบ้านด้วยติดใจในฝีมือในการฝึกวิชาชีพของน้องๆค่ะซื้อกลับบ้านกันทุกวันค่ะร้านกาแฟของเรานะคะนอกจากจะมีเครื่องดื่มหลากหลายชนิดแล้วยังมีเบเกอรี่ขนมไทยแล้วก็ขนมปังปิ้งนะคะลูกค้าท่านใดสนใจสามารถมาสั่งซื้อได้ที่นี่หรือว่าโทรศัพท์สั่งซื้อได้จากทางเรือนจำนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสแวะเวียนผ่านเรือนจำจังหวัดอ่างทองเชิญมาทานเครื่องดื่มของเราได้นะคะในราคาย่อมเยาหลากหลายเมนูนะคะ